ปุ่มทองไปแล้วเสียงปรบมือหยุดแล้วตั๋วรอบชิงอยู่ในมือน้องเรียบร้อยแต่คืนนั้นทั้งคืนคนดูฝรั่งในเว็บบอร์ดของรายการกลับไม่ได้นั่งกดดูซ้ำอย่างที่ควรจะเป็นพวกเขานั่งทำเลขกันครับนั่งนับรอบนับคืนนับจำนวนคนที่จะผ่านเข้าไปแต่ละด่านเถียงกันข้ามหน้ากระทู้ว่ายตกลงแล้วเด็กภูเก็ตคนนี้เหลือต้องขึ้นเวทีอีกกี่ครั้งกันแน่1 ครั้งหรือ2 ครั้งเรื่องที่ควรจะจบตรงที่ปุ่มทองกลายเป็นเปิดคำถามใหม่ที่แม้แต่คนที่ดูรายการนี้มา10 กว่าปียังตอบไม่ตรงกันและคำตอบของมันเนี่ยมันไปกระทบกับสิ่งที่น้องเตรียมไว้ในกระเป๋ามากกว่าที่ใครคิดเอาล่ะตั้งต้นกันตรงนี้ก่อนกระทู้ที่ผมพูดถึงคือกระทู้ในเว็บบอร์ดของแฟนรายการโดยตรงตั้งขึ้นไม่กี่ชั่วโมงหลังโชว์ Black Hole Sun จบหัวข้อตรงตัวว่าเนเน่รอยัลแสดงเพลงนี้ในรอบก่อนรองชนะเลิศแล้วคอมเมนต์ก็ไหลเข้ามาเป็นร้อยทั้งชมทั้งติทั้งทะเลาะกันเองคนที่จุดประเด็นเรื่องรอบแข่งคือคุณลุงคนหนึ่งแฟนเพลงร็อกยุคเก่าเขาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าปุ่มทองส่งน้องข้ามไปรอบชิงเลยจริงแปลว่าน้องเหลือเพลงเดียวแต่เขาไม่แน่ใจเขาบอกตรงๆว่ารายการนี้ไม่เคยจัดรอบรองชนะเลิศแค่คืนเดียวมันต้อง2 คืนสิถ้า2 คืนคืนละ6 คนก็12 คนแต่ถ้าคืนเดียว12 คนก็เข้าเขาเหมือนกันเขางงจริงๆทางฝั่งของอีกคนหนึ่งในกระทู้ก็ยืนยันกลับไปว่าปีนี้มันมีรอบก่อนรองแล้วก็รอบรองแล้วก็รอบชิง3 ชั้นเท่านั้นปุ่มทองส่งตรงเข้ารอบชิงเฉลยนะครับคนหลังถูกปีนี้รอบรองชนะเลิศมีคืนเดียวจริงๆคือ 15-16 กันยายนเอา12 ชุดมาเจอกันโหวตผ่าน 6 ชุดแล้วกรรมการยังมีปุ่มทองแจกในรอบนั้นอีก1 ใบรวมกับ4 ชุดที่ได้ปุ่มทองสดจากรอบก่อนรองทั้ง4 สัปดาห์แล้วไปเจอกันที่รอบชิง 22-23 กันยายนแปลว่าอะไรครับแปลว่าน้องเนเน่เหลือเพลงเดียวเท่านั้นไม่ใช่2คุณผู้ชมลองคิดตามนะฮะตอนที่คุณลุงคนนั้นเขียนวิเคราะห์ยาวเหยียดเขายังคิดว่าน้องเหลือ2 เพลงเขาถึงบอกว่ารอบก่อนรองเป็นที่ที่เหมาะจะเสี่ยงที่สุดเพราะถ้าทำได้ไม่ถึงมาตรฐานตัวเองก็ยังดีกว่าคนอื่นในคืนนั้นอยู่ดีเขายังเผื่อไว้ว่าน้องคงวางแผน2 เพลงที่เหลือไว้แล้วปรากฏว่าโควต้ามันเหลือใบเดียวของที่น้องเคยบอกว่าเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนบินไปแข่งมันต้องยัดลงในเพลงเดียวนั้นให้หมดแล้วมันมีเรื่องเวลาอีกชั้นหนึ่งที่คนบ่นกันเยอะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมบางชุดได้เวลาเยอะกว่าชุดอื่นเขาสาบานว่าชุดเลื่อยยนต์กับชุดกลืนใบเลื่อยได้เวลาเกือบ2 เท่าของน้องแล้วเขาก็แซวตัวเองต่อว่าหรือจริงๆเวลามันเดินช้าเองตอนดูชุดพวกนั้นอีกคนสวนกลับมาทันทีว่างั้นรอบชิงน้องเอาเลื่อยยนต์ขึ้นไปด้วยเลยสิเผื่อได้เวลาเพิ่มเอาละขำได้แต่ประเด็นมันจริงนะฮะเพราะคนที่ชนโชว์นี้หลายคนบอกตรงกันว่าน้องไม่มีเวลาพอจะใส่เพลงนี้ลงไปได้ทั้งเพลงต้องตัดต้องย่อมีคนเขียนชมว่าน้องเนี่ยขึ้นไปกระหึ่มบนเวทีจริงๆถึงเวลาน้อยแต่ก็ทำให้มันเป็นเพลงของตัวเองได้แล้วเขาก็ตั้งฉายาให้เลยว่าเนเล่รอยัลเหรอผมว่าเรียกเนเน่สายฟ้าฟาดดีกว่าทีนี้ก้อนที่เถียงกันหนักที่สุดในกระทู้ทั้งกระทู้ Reddit ไม่ใช่เรื่องเวลาไม่ใช่เรื่องรอบแต่เป็นเสียงกรีดร้องเปิดเพลงครับมีคนหนึ่งเปิดประเด็นว่าโชว์นี้บ้าไปเลยยอดเยี่ยมมากแต่ผมว่าน้องไม่จำเป็นต้องขึ้นต้นด้วยเสียงวากทุกครั้งก็ได้นะแล้วก็มีคนมาช่วยอธิบายว่าน้องเคยพูดเองว่าวากตั้งแต่ต้นมันช่วยเรื่องอาการตื่นเต้นแถมเรียกความสนใจคนดูได้อีกคนบอกสั้นๆว่ามันคือวิธีอุ่นคอของน้องแต่คอมเมนต์ที่ทำให้ผมสะดุดที่สุดมาจากคนที่ตามดูโชว์สดของน้องที่ภูเก็ตมานานเขาเขียนว่าเขาไม่ค่อยเห็นน้องกรีดร้องแบบดุ้นสดในโชว์ที่ภูเก็ตเลยเพราะที่โน่นน้องเล่นคัฟเวอร์ตรงๆมากกว่าแล้วเขาก็ให้ความเห็นเชิงเทคนิคด้วยว่าเสียงวากในโชว์นี้ทำงานได้ดีกว่าตอนเปิดเพลงของวง Muse ซึ่งเขาเดาว่าครั้งนั้นน้องอาจมีเวลาอุ่นเสียงน้อยกว่าอีกคนไปไกลกว่านั้นเขาบอกว่าเขาไล่ดูโชว์สดของน้องใน YouTube มาเป็นกองแล้วยืนยันว่านี่เป็นสิ่งที่น้องไม่เคยทำทั้งเสียงวากทั้งท่ามือเขามองว่ามันคือของที่น้องทำในรอบออดิชั่นแล้วดังเป็นไวรัลพอดังปุ๊บก็เลยถูกให้ทำซ้ำทุกรอบเขาบอกว่าเขาถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนที่น้องวากก่อนเพลง Muse แล้วว่าเดี๋ยวก็ต้องมาอีกแล้วเขาก็ปิดท้ายว่าทางที่ดีที่สุดคือปล่อยให้น้องเป็นตัวของตัวเองแสดงแบบธรรมชาติมีคนเสริมอีกว่าชุดสายร็อกของซีซั่นที่แล้วก็เปิดโชว์ด้วยเสียงกรีดร้องแบบเดียวกันทุกครั้งเขาเลยเริ่มสงสัยว่าไอเสียงกรีดนี่มันเป็นสิ่งที่ทีมงานหรือใครสักคนสั่งให้ทำหรือเปล่าและเขาว่ามันไม่จำเป็นเลยซ้ำยังอาจทำให้คนที่ไม่ได้ฟังแนวนี้รู้สึกไม่เข้าหูด้วย
ฝั่งค้านก็มีนะครับมีคนแย้งว่าเสียงวากมันช่วยตั้งอารมณ์ห้องดันพลังงานในฮอลล์ให้ขึ้นก่อนถ้าน้องเล่นเป็นเซตยาวก็ไม่ต้องหรอกแต่นี่มีเวลาแค่แป๊บเดียวเพลงแนวนี้ต้องดึงคนดูเข้ามาให้ได้ก่อนอีกคนเห็นด้วยเต็มที่บอกว่าถ้าคนในห้องไม่ใช่คอเพลงร็อกเสียงวากนี่แหละที่ทำให้คนตัวลุกขึ้นมาคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะคนสองฝั่งนี้ไม่ได้เถียงกันเรื่องเสียงร้องเขาเถียงกันว่าตกลงสิ่งที่เราเห็นบนจอมันคือน้องหรือมันคือของที่ถูกจัดฉากให้น้องใส่เจ้าของกระทู้เองบอกตั้งแต่ต้นว่าเขาไม่ค่อยตื่นเต้นกับเพลงที่เลือกและท่ามือของน้องเท่าไหร่แต่โดยรวมยังถือว่าแข็งแรงส่วนคุณลุงสายร็อกคนเดิมวิจารณ์ยาวที่สุดในกระทู้เขาบอกว่า2โชว์ก่อนหน้านี้ดีกว่านี้และเป็นตัวน้องมากกว่านี้ทั้งการรัวกีตาร์ทั้งเสียงร้องโหยยาวส่วนโชว์นี้ถูกปรุงแต่งเยอะเขาใช้คำว่าอาจจะปรุงจนล้นด้วยซ้ำเขาชอบเสียงร้องจริงๆนะแต่เขาว่าเสียงกรีดไม่เข้ากับเพลงนี้และท่อนรัวกีตาร์กลางเพลงก็ไม่เข้ากับเพลงเหมือนกันสรุปของเขาคือยังดีที่สุดของคืนนั้นอยู่ดีแต่ยังไม่ใช่โชว์ระดับที่จะคว้าแชมป์รายการนี้ได้แต่ถามว่าจะแชมป์ไหมคิดว่าทำได้แน่นอนพอเขียนแบบนี้ปุ๊บมีคนสวนทันทีว่าบ้าไปแล้วมันสุดยอดมากเด็กสมัยนี้ไม่รู้หรอกว่าเพลงร็อกสมัยก่อนมันเป็นยังไงมันก็แบบที่เห็นนี่แหละอุ้ยตายปรากฏว่าไปด่าผิดคนครับคุณลุงตอบกลับมาว่าหัวเราะเลยที่โดนเรียกว่าเด็กเอาข้อมูลไปนะวงโปรดของผมสมัยนั้นคือ Def Leppard คอนเสิร์ตแรกๆในชีวิตผมคือทัวร์อัลบั้ม Hysteria ซึ่งเป็นทัวร์หลังจากมือกลองวงเสียแขนไปข้างหนึ่งจากอุบัติเหตุรถชนเวทีตั้งอยู่กลางสนามเป็นวงกลมคอนเสิร์ตนั้นบ้ามากหวังว่าคงพอช่วยได้นะอ้าวแหละต่อครับประเด็นเรื่องลุคก็ร้อนไม่แพ้กันมีคนบอกว่าคืนนั้นน้องเปลี่ยนไปเยอะเกินแต่งหน้าหนักไปเมทัลหนักไปเขาเป็นห่วงว่าน้องโตเร็วเกินไปแล้วบอกว่าตัวเองชอบเนเน่ในโชว์แรกสุดมากกว่าเจ้าของกระทู้ก็เห็นด้วยบอกว่าไม่อยากติเรื่องหน้าตาน้องหรอกนะแต่รู้สึกว่าน้องดูเท่กว่านี้เยอะตอนที่อยู่ที่ตลาดนาคาพร้อมกับวงของตัวเองแล้วก็มีคนหนึ่งโผล่มาสังเกตของเล็กๆที่ทำให้ทั้งวงสนทนาสะดุดเขาบอกว่าเสื้อที่น้องใส่บนเวทีคืนนั้นเนี่ยเป็นเสื้อที่น้องเคยใส่เล่นที่ตลาดนาคามาแล้วเจ้าของกระทู้อ่านแล้วก็ยอมรับเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเสื้อคุณพูดถูกส่วนคนที่ออกมาแก้ต่างเรื่องแต่งหน้าคือคนที่เคยเป็นนักเต้นมาก่อนเขาอธิบายว่าน้องถูกทีมมืออาชีพจัดลุคให้รวมถึงแต่งหน้าเต็มหน้าด้วยแล้วเวลาเขาเต้นเขาก็ต้องแต่งหน้าหนักทุกครั้งเพราะไฟบนเวทีมันจะลบสีหน้าคนแสดงจนซีดหมดอันนี้ผมว่าฟังขึ้นนะครับไฟสปอตไลท์ในสตูดิโอทีวีมันแรงกว่าไฟตลาดนัดเป็น10เท่าไม่แต่งหน้าไปยืนก็ขาวโพลนเหมือนผีแล้วทำไมน้องถึงเลือกเพลงยากขนาดนี้ตั้งแต่แรกนั่นเพราะมีคนไปเจอคลิปสัมภาษณ์แล้วมาเล่าต่อในกระทู้ว่าน้องบอกเองว่าไม่เคยร้องเพลงนี้มาก่อนเลยในชีวิตและเพิ่งซ้อมมา1 เดือนนะครับกับเพลงที่คนในกระทู้เดียวกันบอกว่ามันยากทั้งการเล่นและการร้องและยังไม่ใช่เพลงที่คนทั่วไปคุ้นหูมีคนสรุปตรงๆว่านี่คือการเสี่ยงเพราะไม่ได้เลือกเพลงที่คนจำได้ทั้งประเทศแต่ก็ทำออกมาได้เป๊ะฝ่ายที่มองว่าเสี่ยงจริงบอกว่าเพลงนี้รู้จักกันในวงแคบๆของคนร็อกเท่านั้นปฏิกิริยาคนดูบางส่วนในฮอลล์ดูงงๆด้วยซ้ำส่วนอีกฝ่ายบอกว่าไม่เสี่ยงเลยเพราะถ้าเลือกเพลงตรงกับใจกรรมการและคนดูมันจบแล้วก็มีเรื่องเล่าชิ้นหนึ่งที่คนเอามาแปะจากคอมเมนต์ใน YouTube ซึ่งผมว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของคำถามว่าเพลงนี้เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงมีภรรยาคนหนึ่งเล่าว่าเธอเปิดทั้งเพลงซอมบี้และเพลงของวงมิวส์ให้สามีฟังสามีเฉยๆบอกว่าแก่เกินจะฟังเพลงร็อกแล้วแต่พอเปิดเพลงนี้เท่านั้นแหละสามียกนิ้วให้น้องทันทีเพราะเขาโตมาแถบชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกาและวงซาวด์การ์เด้นคือวงโปรดของเขาตอนหนุ่มๆเห็นไหมฮะนี่คือคนที่ปิดประตูใส่เพลงร็อกไปแล้วและเพลงเดียวเปิดประตูกลับมาได้เจ้าของกระทู้ถึงก็เปลี่ยนใจบอกว่างั้นการเลือกเพลงนี้อาจเป็นการดึงคนดูกลุ่มกว้างกว่าเดิมเข้ามาก็ได้แล้วมีคนหนึ่งอธิบายเรื่องเพลงมืดๆพวกนี้ไว้ลึกมากเขาบอกว่าเวลามีคนถามน้องว่าทำไมเก่งขนาดนี้น้องตอบว่าเมทัลคือดนตรีของหนูทุกคนต้องหาดนตรีของตัวเองให้เจอถึงจะเก่งได้เขาเลยบอกว่าน้องต้องเล่นเมทัลน้องไม่มีทางขึ้นไปร้องเพลงป๊อปที่ปรับเสียงจนเนียนหรอกและเขาก็พูดถึงความเชื่อแบบไทยๆเรื่องการเข้าทรงตอนแสดงเขาบอกว่าดูในดวงตาน้องสิน้องกลายเป็นตัวเพลงนั้นจริงๆทั้งความหมายทั้งสารที่เพลงต้องการบอกแล้วเขาก็ไล่ให้ดูว่า3เพลงที่น้องเลือกมันมืดหมดเพลงหนึ่งพูดถึงคนฆ่ากันเพราะเส้นเขตแดนกับศาสนาอีกเพลงพูดถึงการไล่คว้าสิ่งที่ไม่มีวันได้จนศรัทธาถูกกลืนหมดตัวส่วนเพลงล่าสุดพูดถึงวงการดนตรีที่คนเหยียบกันขึ้นไปข้างบนและสังคมที่ค่อยๆเสื่อมลงเขาสรุปว่าสิ่งที่ทำให้น้องดังไม่ใช่ฝีมือล้วนๆแต่เป็นการที่น้องฝึกจนกลายเป็นภาชนะรองรับความเป็นมนุษย์ทั้งหมดเอาไว้ได้
ส่วนเรื่องเพลงรอบชิงคนก็เดากันสนุกครับ มีทั้งขอเพลงของวง Queen ขอ Guns N' Roses ขอ Green Day ขอเพลง Blues Rock ของฝั่งผู้หญิง แล้วก็มีคนหนึ่งจับสังเกตได้อย่างหนึ่งว่านี่เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่น้องเลือกเพลงของนักร้องที่จากไปแล้ว เขาเลยเดาว่าเพลงของวง Queen มีลุ้น หรือไม่ก็ Nirvana ขณะที่แฟนคลับคนไทยในกระทู้เขียนไว้สั้นๆว่ารอบชิงน้องอาจจะไม่ตะโกนแต่จะมาแบบแปลกๆอีกไม่มีใครเดาทางน้องได้เวลาน้องบอกว่าจะสร้างความประหลาดใจเพลงนี้ก็ไม่มีใครทายถูกสักคนทีนี้ในกองคอมเมนต์ที่เถียงกันเรื่องเสียงว้ากับเรื่องแต่งหน้ามีอยู่คอมเมนต์หนึ่งที่ผมอ่านแล้วนิ่งไปพักหนึ่งมันไม่ได้ชมไม่ได้ติเขาเขียนว่าตอนได้ยินน้องครั้งแรกเขาพูดกับทุกคนรอบตัวเลยว่าคอยดูนะเดี๋ยวเด็กสาวอายุ16จากภูเก็ตคนนี้จะได้แชมป์รายการนี้ในไม่ช้าแล้วประโยคถัดมาเขาเขียนว่าวันที่น่าเศร้าเขาบอกว่าเขารู้จักน้องจากที่เมืองไทยแล้วหลังจากจบรายการนี้เขาจะไม่มีวันได้ฟังดนตรีของน้องแบบที่ยังไม่ดังอีกแล้วคุณผู้ชมครับนี่คือราคาที่ไม่มีใครพูดถึงบนเวทีคนที่เคยยืนห่างจากน้อง3 เมตรที่ตลาดไทยรถนาคาฟังฟรีตะโกนขอเพลงได้ยืนดูวงเด็กๆที่เล่นด้วยกันมาหลายปีจนรู้ใจกันหมดวันนี้ต้องมานั่งดูผ่านจอต้องรอคลิปทางการปล่อยแล้วถึงอยากโหวตก็กดไม่ได้เพราะปุ่มมันล็อกไว้ให้คนอเมริกันเท่านั้นเขาไม่ได้เสียดายเพราะน้องดังเขาเสียดายเพราะระยะห่างที่มันเพิ่งเกิดขึ้นแล้วเขาก็ยังฝากไว้ด้วยว่าอยากให้น้องโชว์ความหลากหลายให้มากกว่านี้ในรอบชิงเพราะน้องทำได้มากกว่าการขึ้นไปกระหน่ำอย่างเดียวน้องมีเสียงแบบแจ๊สช้าๆและบลูส์ที่ดีมากด้วยซึ่งอันนี้มีคนแย้งกลับทันทีว่าไม่ต้องเลยรอบชิงเลือกเพลงร็อกที่คนจำได้ทั้งโลกสักเพลงทำในแบบของตัวเองแล้วทำให้คนทั้งห้องร้องตามเท่านั้นก็จบรวมความแล้วนะฮะกระทู้นี้มันเลยกลายเป็นภาพสะท้อนที่ตรงที่สุดของสถานะน้องตอนนี้คนกลุ่มหนึ่งอยากได้เด็กเปิดหมวกคนเดิมคนอีกกลุ่มอยากได้ศิลปินเวทีใหญ่ที่ปรุงมาแล้วและตัวคนที่ต้องเลือกจริงๆมีโอกาสเลือกแค่ครั้งเดียวในเพลงเดียวที่เหลืออยู่